นุกกับ Kids DIY วันนี้นะคะจะชวนมาแปลงโฉมคุกกี้ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะให้กลายเป็นคุกกี้ครีมสีพาสเทลนะคะที่จะออกมาเหมือนเปลือกไข่มุกนะคะวิธีทำก็ง่ายมากๆเด็กๆสามารถทำตามได้ไม่ยากเลยไปดูเมนูคุกกี้ครีมไข่มุกกันค่ะเริ่มที่นำคุกกี้ชิ้นแรกนะคะวางลงไปค่ะจากนั้นก็บีบบัตเตอร์ครีมใครชอบสีไหนนะคะสามารถใส่ได้เลยผสมสีบัตเตอร์ครีมได้เลยค่ะนำฟองดองที่ปั้นเป็นวงกลมนะคะวางลงไปค่ะหรือว่าใครจะใช้เป็นลูกอมเม็ดกลมๆหรือขนมต่างๆเม็ดกลมๆก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็นำคุกกี้อีกชิ้นหนึ่งมาวางประกบค่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเหมือนเปลือกหอยขึ้นมาแล้วทำวิธีเดียวกันนะคะโดยใช้บัตเตอร์ครีมสีอื่นๆค่ะน้องๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะว่าขนมแต่ละชนิดสามารถนำมาตกแต่งดัดแปลงเพิ่มความน่ารักแล้วก็เปลี่ยนหน้าตาเป็นอะไรหลายๆอย่างได้เลยสนุกกับการทำอาหารนะคะแล้วก็ของกินต่างๆได้ใน Kids DIY ค่ะกดติดตามช่อง Kids Kitchen นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ